ตอนแรกผมดูข่าวนะครับเอาตรงนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเฟกนิวหรือเปล่าหรือว่าเป็นคอนเทนต์ AI หรือเปล่านะครับเพราะว่าจะเป็นไปได้หรือว่าที่เดนเซลเนี่ยจะไปเล่นหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับแต่คำถามที่สำคัญนะครับก่อนที่จะเกิดดีลประวัติศาสตร์ช็อกวงการแบบนี้นะครับคำถามก็คือว่าเดนเซลนั้นจะไปรับบทเป็นใครและทำไมนะครับเดนเซลทำไมจะต้องเลือกรับบทหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่และเล่นหนังกับ Marvel Studio ในช่วงเวลานี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราไปวิเคราะห์เรื่องนี้กันครับและช่องคนนอกหนังนะครับก็เปิดระบบสมาชิกกันได้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องนะครับคุณสามารถไปสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มนี้นะครับขอบคุณล่วงหน้าครับต้นตอของข่าวนี้จริงๆเนี่ยอยู่ในรายการ Today Show ออสเตรเลียนะครับ After that, Ryan Coogler is writing a part for me in the next Black Panther. เดนเซลยืนยันออกมาจากปากเองเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะไปเล่นหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่อง Black Panther ภาค 3 ครับ I want to be a great king, Mama. Tell me how to best protect Wakanda. My son, it is your time. ในรอบ 4 ทศวรรษเกือบ 5 ทศวรรษในอาชีพการแสดงของเดนเซลวอชิงตันนะครับเขาไม่เคยเลยนะครับที่จะก้าวขาไปในจักรวาลของ Marvel หรือเลือกเล่นหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งเดนเซลเนี่ยเขาจะโฟกัสหรือว่าชอบเล่นหนังแนวดราม่าเข้มข้นนะครับหรือไม่ก็หนังแนวระทึกขวัญหรือไม่ก็หนังแนวอิงประวัติศาสตร์หรือว่าสร้างจากเรื่องจริงหรือว่าอะไรประมาณนี้ครับ You got a choice. You got talent. You got a chance, and I want to hear about your environment, what your mama didn't give you, and the white man won't give you no shot. You got a chance. ดังนั้นตัวเอเจนซี่นะครับผมขอเรียกตัวย่อนะครับ WME นะครับรู้ดีครับว่าเดนเซลนั้นชอบหนังประเภทไหนและจะโฟกัสกับหนังประเภทไหนนะครับBrace 10 Brace for impact ส่วนหนึ่งในการเปิดใจครั้งแรกของเดนเซลนะครับน่าจะมาจากงาน AFI ปี 2019 นะครับจากการกล่าวสุนทรพจน์ของแชดวิก โบสแมนนะครับที่พูดถึงเดนเซลวอชิงตันด้วยประโยคนี้ครับ There is no Black Panther without Denzel Washington. และอย่างที่รู้กันครับว่าแชดวิก โบสแมนนั้นเสียชีวิตไปด้วยโรคมะเร็งลำไส้ในตอนที่ร่วมงานเนี่ยถ้าคุณสังเกตคุณจะเห็นว่าร่างกายของเขาตอนขึ้นเวทีเนี่ยสู้ผอมนะครับและคุณเชื่อไหมครับว่าคนในงานนั้นไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าแชดวิก โบสแมนนั้นเป็นมะเร็งในช่วงระยะลุกลามนะครับ Did you turn your back? Come on, what's the matter? Turn your back on me! Come on! Some people have a concentrated dose of life. You know, it's like the old frozen orange juice that was in that little container. It's too strong, it's too good, it's too powerful. And in his case, it wasn't here long enough. He built his legacy with it. นี่อาจจะเป็นประตูบานแรกนะครับที่ทำให้เดนเซลเปิดใจหันมามองหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่เรื่องแรกก็เป็นได้ครับเพราะว่าเหตุผลในการก้าวเท้าเข้าสู่จักรวาลมาร์เวลนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องของชื่อเสียงเงินทองหรือเรื่องของธุรกิจเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นการบอกลากันครั้งสุดท้ายด้วยศิลปะการแสดงครับBlack Panther เนี่ยสร้างภาพจำใหม่ๆให้กับวงการฮอลลีวูดครับถ้าคุณดูหนังเนี่ยคุณจะรู้ว่าภาพจำของชาวผิวสีภาพจำของชาวแอฟริกาเนี่ยจะเป็นประเทศโลกที่3ใช่ไหมครับจะเป็นประเทศที่ยากจนแล้วก็มีแต่สงครามมีแต่โรคร้ายหรืออะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าภาพใหม่ Black Panther สร้างขึ้นมานะครับเป็นภาพที่ทำให้คนจำแตกต่างกันออกไปครับดังนั้นการก้าวเข้าไปสู่หนังเรื่อง Black Panther นั้นมันเหมือนเป็นการเคลื่อนไหวทางสังคมผ่านซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆจากหนัง Black Panther
แล้วก็จากอาณาจักรที่แชดวิก โบสแมนนั้นสร้างไว้ร่วมกันกับทีมงานครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังเป็นการช่วยแชดวิก โบสแมนและทีมงานให้อนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอย่างหนังเรื่อง Black Panther ไว้นะครับ คุณอาจจะคิดว่าตัวเดนเซล วอชิงตันนะครับเป็นคนที่ตั้งกำแพงไว้สูงนะครับหรือว่าแอนตี้หนังแนวซูเปอร์ฮีโร่นะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงนั้นไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่าในช่วงแรกๆนั้นไม่มีเคมีใดๆตรงกันครับ Is this your king? Huh? เพราะว่าช่วงแรกๆของ Marvel Studio ที่ก่อตั้งเนี่ยแทบจะล้มละลายนะครับเขาเลยใช้กลยุทธ์ดึงดาราเกรดรองลงมานะครับเขาจะนำงบนั้นไปลงทุนกับพวก Special Effect นะครับพวก CGI งาน VFX นะครับหรือว่างานโปรดักชันซะส่วนใหญ่นะครับเนี่ยเฉพาะเรื่องรายได้เนี่ยมันก็ไปไม่ถึงตัวเดนเซลแล้วนะครับทีนี้มาในเรื่องของวิสัยทัศน์การทำงานครับ Get out of bed the same time. ตอนมาเวลเริ่มช่วงแรกๆเนี่ยจะมีเควินที่เป็นหัวเรือใหญ่นะครับคือเป็นคนที่ควบคุมทิศทางทุกอย่างใน Marvel Studio ครับแต่ว่าการทำงานของเดนเซล วอชิงตันนั้นไม่ใช่แบบนั้นสิครับเขาเป็นคนที่ชอบทำงานร่วมกันกับผู้กำกับไม่ชอบอำนาจเผด็จการในกองถ่ายเขาสามารถเสนอไอเดียได้เขาสามารถรื้อบทได้เนี่ยวิสัยทัศน์กันมันเป็นอย่างนี้ครับมันเป็นไม้บรรทัดที่มันไม่บรรจบกันสักทีครับพอมาถึงช่วงหลังนะครับมีผู้กำกับไฟแรงนะครับที่ชื่อว่าไลออนคูเกอร์นะครับไลออนคูเกอร์เนี่ยขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับเป็นผู้กำกับคนแรกๆนะครับที่พาหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเข้าชิงออสการ์ได้นะครับ To be young, gifted, and black, we all know what it's like. We know what it's like to be told to say there's not a screen for you to be featured on, a stage for you to be featured on. ตรงนี้มันเลยทำให้เขามีอิทธิพลในการเล่าเรื่องประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ทางสตูดิโอเนี่ยไม่กล้าที่จะมาลวงลูกในการเปลี่ยนโทนเรื่องหรือว่าขยับเรื่องราวนะครับเพราะว่าเขามั่นใจในฝีมือแล้วไลออนคูเกอร์เนี่ยก็พิสูจน์ฝีมือไปแล้วนะครับว่าเขาสามารถพาหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่คนเคยดูถูกว่าเป็นหนังแนวป๊อปคอร์นหรืออะไรประมาณนี้ครับเข้าชิงออสการ์ได้ But at the end of the day, I think what people are going to really remember is the conversations. How do you move forward after losing someone that meant so much to you? Only the most broken people can be great leaders. Are you gonna be noble like your brother, or take care of business? นอกจากนี้นะครับตัวไลออนคูเกอร์เนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ตรงกันอย่างบังเอิญนะครับกับตัวเดนเซล วอชิงตันทั้งสองคนนี้ชอบบทหนังแนวเชคสเปียร์เหมือนกันครับแล้วตัวไลออนคูเกอร์เนี่ยไม่ใช่แค่ชอบบทหนังแนวเชคสเปียร์นะครับเขาเอาไปใส่ใน Black Panther ด้วยครับ Black Panther เลยกลายเป็นหนังคล้ายๆแนวเชคสเปียร์ครับคือหมายความว่ามีการแย่งชิงอำนาจแล้วก็เป็นหนังแนวการเมืองครับความรักและความขัดแย้งในครอบครัวนะครับรวมถึงจิตวิทยาของมนุษย์ครับเนี่ยเป็นแก่นอมตะของหนังแนวเชคสเปียร์นะครับจะอยู่ในโทนประมาณนี้ซึ่งเดนเซลนั้นก็เติบโตมากับบทหนังแนวเชคสเปียร์เช่นเดียวกันครับ We talking about you going off and laying up with another woman and bringing it home to me. What about my life? What about me? Don't you dare lie with me. Troy, you hurt me. Troy. You stay away from around me, boy. มันเลยเป็นเหมือนการพูดคุยภาษาเดียวกันกับสิ่งที่ชอบเหมือนกันครับทีนี้เราไปดูประเด็นสำคัญที่ไม่แพ้กันนะครับก็คือเขาจะมาเป็นใครใน Black Panther ภาค 3 ครับผมวิเคราะห์ตัวละครไว้ถึง3ตัวที่น่าจะเป็นไปได้นะครับคนแรกนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นบาเชงกาครับบาเชงกานั้นเป็นกษัตริย์องค์แรกของ Black Panther นะครับทำไมถึงมองว่าเดนเซลนั้นจะมาเป็น Black Panther คนแรกนะครับก็เพราะว่าตัวไลออนคูเกอร์เนี่ยครับผมคิดว่าสไตล์การทำงานของเขาเวลาจะรับกำกับหนังเรื่องไหนเนี่ยจะชอบสืบค้นรากเหง้าของหนังเรื่องนั้นๆนะครับซึ่งรากเหง้าของเรื่องนี้ก็คือบาเชงกาก็คือกษัตริย์รุ่นแรกของ Black Panther นั่นเองครับประจวบเหมาะกับอายุของเดนเซลนั้นก็เข้าเลข 7 แล้วนะครับดังนั้นลักษณะทางกายภาพของเขานั้นมีท่าทีที่เป็นผู้นำสูงครับแล้วก็มีความน่าเกรงขามผมเลยมองว่าเขาอาจจะมาเป็นบาเชงกาหรือว่า Black Panther คนแรกก็เป็นได้ครับแล้วก็มาถึงตัวละครที่2ที่คิดว่าเดนเซลจะมารับบทบาทนี้นะครับ
ก็คือตัวละครที่ชื่อว่าเลเวเลนอาซาเบครับคือตัวละครตัวนี้มีบุคลิกที่มีความฉลาดหลักแหลมเข้าขั้นอัจฉริยะนะครับ I must have power. แต่ว่ามีจิตใจที่ผิดปกตินะครับสไตล์การต่อสู้ของเขานั้นไม่เน้นการใช้กำลังครับแต่ว่าเน้นเรื่องของจิตวิทยาครับชอบในการปั่นหัวและสร้างความแตกแยกผมมองว่าเดนเซลอาจเป็นตัวละครนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าเขาชอบตัวละครที่มีความซับซ้อนทางศีลธรรมนะครับตัวเลเวเลนอาซาเบก็เช่นเดียวกันครับเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนทางศีลธรรมนะครับแล้วใครที่จะมารับบทเป็นตัวละครนี้ผมมองว่าต้องมีศิลปะการแสดงประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้พลังการแสดงค่อนข้างสูงนะครับถ้ามีการปรับจูนคาแรคเตอร์กันนะครับผมคิดว่าบทบาทนี้อาจจะเป็นบทบาทที่เป็นมาสเตอร์พีซของเดนเซลวอชิงตันในเรื่อง Black Panther ภาค 3 ก็เป็นได้ครับทีนี้มาถึงตัวละครสุดท้ายครับที่ผมคิดว่าอันเนี้ยน่าจะใช่สุดและใกล้เคียงสุดแล้วนะครับจากการวิเคราะห์คำสัมภาษณ์ของเขาแล้วก็การแสดงที่ผ่านมานะครับผมมองว่าเดนเซลจะไม่ยอมใส่ชุดลัดรูปเป็นบาเซงกาหรือว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกหรือว่าเป็นแบ็คแพนเตอร์แน่นอนครับแล้วก็มากระโดดเตะกระโดดต่อยนะผมว่าไม่ใช่แนวของตัวเดนเซลเลยนะครับตัวของเขานั้นจะมาเป็นตัวละครใหม่ที่มาเซอร์ไพรส์และไม่เคยมีอยู่ใน Black Panther เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าตัวไลอ้อนคูเกอร์ตอนเข้าไปคุยกับเดนเซลวอชิงตันนะครับเขาบอกกับตัวเดนเซลว่าเขาจะเขียนบทใหม่หรือบทเฉพาะให้กับตัวเดนเซลเองนะครับนั่นเขาอาจจะหมายถึงแบบนี้หรือเปล่าครับว่าอาจจะเป็นตัวละครที่มาเซอร์ไพรส์ผู้ชมนะครับโดยที่นึกไม่ถึงว่าจะมีตัวละครนี้ด้วยในจักรวาลของ Black Panther นะครับซึ่งไม่ว่าเดนเซลนั้นจะมารับบทบาทในตัวละครตัวไหนในจักรวาลของ Black Panther ภาค 3 นะครับผมคิดว่ามันก็น่าติดตามทั้งนั้นนะครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่าเดนเซลนั้นจะมารับบทเป็นใครใน Black Panther ภาค 3 ก็สามารถพิมพ์มาพูดคุยกันสนุกๆได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับขอให้คุณมีความสุขในการรับชมภาพยนตร์ครับ Two little kids, Ian and Taylor, I was communicating with them, knowing that they were both terminal. Parents said they're trying to hold on till this movie comes.